สวัสดีครับอยู่กับผม Level 5 Channel วันนี้เราอยู่กันในเกม Ragnarok Origin นะครับผมซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะพาทุกคนเนี่ยมาทำความรู้จักสไนเปอร์สาย ADL X Falcon กันซึ่งจะมีความโดดเด่นในด้านการโจมตีอย่างรวดเร็วสร้างความเสียหายด้วยการโจมตีปกติและสกิลวินแดนรวมถึง Double Staff ด้วยและยังทำให้เนี่ยนกมีการออโต้แก๊สออกไปจิกอย่างรุนแรงเพิ่มเติมและก็จะยิ่งสร้างความเสียหายรวมได้มากขึ้นอีกด้วยเอาละครับผมฟังมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยทุกคนก็คงอยากจะรู้แล้วสินะครับว่าตัวละครสายนี้เนี่ยเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะไปรับชมพร้อมๆกันในคลิปนี้เลยถ้าหากใครมองหาสายการเล่นที่ง่ายไม่ยุ่งยากแถมค่าใช้จ่ายในการเล่นเนี่ยค่อนข้างน้อยสำหรับการบิวตัวละครสายสไนเปอร์สายนี้ค่อนข้างตอบโจทย์เพื่อนๆมากเลยทีเดียวนะครับอันดับแรกเลยเนี่ยเราจะมาเริ่มกันที่สเตตัสของตัวละครกันก่อนเลยละกันโดยสเตตัสแรกที่เราจะอัพเต็มจน99ก่อนเลยก็คือเป็นค่าของเอจินะครับผมซึ่งจะช่วยเพิ่มความเร็วในการโจมตีให้กับเราเป็นอย่างมากและค่อนข้างสำคัญในช่วงแรกเริ่มด้วยนะครับผมต่อมาก็จะเป็นค่าของ Lux นะครับผมที่จะเพิ่มช่วยในการเพิ่ม Critical และเพิ่มพลังโจมตีให้เราอีกนิดหน่อยนะครับผมแต่เมื่ออยู่กับสไนเปอร์แล้วเนี่ยก็จะช่วยทำให้เปอร์เซ็นต์ในการออโต้คลาสของนกนั้นเพิ่มมากขึ้นอีกด้วยซึ่งจะเพิ่มขึ้น 1% ต่อ3ลักนะครับผมและค่าสุดท้ายที่เราจะอัพก็จะเป็นในเรื่องของค่าเด็กครับผมซึ่งค่านี้เนี่ยจะช่วยเพิ่ม ATK การโจมตีระยะไกลของเรา1แต้มต่อเพิ่มการโจมตี1 point และเพิ่มความเสียหายในการโจมตีระยะไกลอีก 0.5% ต่อการอัพเด็ก1แต้มอีกด้วยแต่เราจะมาอัพในช่วงหลังเมื่อมีค่าความเร็วในการโจมตีเต็ม 500% และมีการออโต้คลาสของนกออกที่น่าพึงพอใจแล้วเราค่อยมาลงเด็กทีหลังนะครับมาต่อกันที่ของสวมใส่กันเลยนะครับเริ่มกันที่อาวุธกันก่อนเลยซึ่งผมจะเลือกใช้เป็น Iceon Wing เพราะว่าธนูตัวนี้เนี่ยจะช่วยเพิ่มค่าความเร็วในการโจมตีให้กับเราเป็นอย่างมากเมื่อเราทำการโจมตีไปเรื่อยๆเนี่ยก็จะมีโอกาส 5% ที่จะปล่อยเอฟเฟกต์ของ Iceon Whizzing จะเพิ่มความเร็วในการโจมตีให้กับเรา 30% ต่อเนื่องเป็นเวลา 7 วินาทีซึ่งบัฟนี้เนี่ยก็จะค่อนข้างติดบ่อยและเพิ่มความเร็วในการโจมตีให้กับเราค่อนข้างสูงมากอีกทั้งเรายังได้โบนัสพลังโจมตีเทียบเท่ากับความเร็วในการโจมตีปัจจุบันคูณ 20 อีกด้วยนะครับผมซึ่งจะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่ช่วยทำให้เราเนี่ยมีดาเมจจากการโจมตีได้มากขึ้นอีกด้วยและทำให้เราเนี่ยสามารถดัน ASPD ได้จนถึง 500% ได้อย่างง่ายดายกันเลยทีเดียวนอกจากนี้เนี่ยยังมีธนูที่จะแนะนำในการใช้งานสำหรับสายนี้เมื่อตัวละครเลเวล 80 อีกด้วยนะครับซึ่งธนูที่ผมจะแนะนำให้ใช้เนี่ยก็จะเป็นตัวของ Uller Resolve ซึ่งธนูนี้จะมีความสามารถที่จะทำให้สกิลของ Sonic Blast หรือนกออกของคลาสสไนเปอร์เนี่ยเพิ่มขึ้น 5% นะฮะโดยตามปกติแล้วเนี่ยสกิลนี้จะมีการการันตีออกก็ต่อเมื่อมีการโจมตีของ Beast Blast โจมตีครบทั้ง 3 ครั้งและจะทำให้สกิลของ Sonic Blast เนี่ยออโต้แคส1 ครั้งแต่ธนูของ Uller Resolve เนี่ยสามารถทำให้ Sonic Blast เนี่ยสามารถออกออโต้แคสได้ทันทีเมื่อเราโจมตีตามปกติไปเรื่อยๆซึ่งจะมีโอกาสออกทั้งหมด 5% ด้วยนะฮะโดยที่ไม่สนใจสแต็กของ Beast Blast เลยทำให้ธนูนี้เนี่ยเป็นธนูที่ผมมองว่าเหมาะสำหรับสายนกหรือว่าสาย ADL X Falcon มากๆเลยครับต่อมาก็จะเป็นความสามารถเมื่อเราตีบวก 6 สำหรับธนู Uller Resolve นะครับผมจะทำให้ทุกครั้งที่นก Auto Clash ไปโจมตีไม่ว่าจะเป็น Beast Blast หรือ Sonic Blast เมื่อเราโจมตีเป้าหมายนั้นเดิมซ้ำๆจะทำให้ดาเมจที่เราสร้างจากระยะไกลเนี่ยเพิ่มขึ้นอีก 10% และสามารถสแต็กได้สูงสุด 3 ครั้งซึ่งจะสร้างดาเมจได้เพิ่มขึ้นอีก 30% กันเลยทีเดียวต้องบอกเลยว่าความสามารถนี้เนี่ยเอาไปล่าบอสสไนเปอร์อย่างเราเนี่ยชอบกันมากเลยทีเดียวถ้าหากเราตีธนู Uller Resolve ถึงบวกระดับ 10 ขึ้นไปจะทำให้เรามีโอกาสในการโจมตีของ Beast Blast สามารถออโต้แคลสได้เพิ่มมากขึ้นอีกด้วยโดยคิดจากค่าลักรวมของตัวละครเราหารด้วย 5 ครับสุดท้ายถ้าหากเราทำการตีบวกธนูอันนี้เนี่ยถึงระดับ 15 ขึ้นไปค่าคริตของสกิล Burst Claw Falcon จะถูกเพิ่มให้เราเพิ่มขึ้นอีก 4 เท่าและยังทำให้ดาเมจของ Falcon เนี่ยแรงขึ้นอีก 30% กันเลยทีเดียวนะฮะซึ่งตามปกติแล้วเนี่ยธนูของ Uller Resolve เนี่ยบวกแค่ 10 ก็ถือว่าใช้งานได้ดีมากแล้วนะครับแต่ถ้าหากว่าบวก 15 ขึ้นไปได้เนี่ยต้องบอกเลยว่าสายนกเนี่ยจะเป็นอะไรที่เก่งเอามากๆเลยทีเดียวต่อมาในส่วนของชุดสวมใส่กันบ้างนะครับผมซึ่งก่อนที่จะเลเวล 80 เนี่ยผมจะมีชุดแนะนำอยู่ 2 เซตด้วยกันซึ่งเซตแรกเนี่ยก็จะเป็นเซตที่ผมใช้อยู่ก็จะเป็นเสื้อของไทซึ่งตัวไทเนี่ยจะเพิ่มค่าเด็กให้เราทั้งหมด 3 หน่วยจะช่วยเพิ่มดาเมจจากระยะไกลและเพิ่มพลังโจมตีพื้นฐานให้เราได้มากขึ้นอีกด้วยส่วนตัวมัฟก็จะใช้เป็นมัฟในการบวกเลือดนะครับผมเป็นวูดสครับแล้วก็
แล้วก็ Tidal Shoe ซึ่ง2ชิ้นนี้เนี่ยจะมีความสามารถในเรื่องของเอฟเฟกต์ของเซตที่จะช่วยเพิ่มดาเมจจากกายภาพเพิ่มขึ้นอีก 3% ซึ่งจะทำให้ตัวเราเนี่ยสร้างดาเมจได้เพิ่มขึ้นเซตนี้จะเป็นเซตในกรณีที่ในแต่ละคนเนี่ยสามารถดันค่าความเร็วในการโจมตีได้เกิน 500% แล้วนะฮะถึงจะเปลี่ยนมาใช้เซตนี้ส่วนอีกเซตหนึ่งที่จะเป็นเซตแนะนำให้กับคนที่ยังไม่มีค่าความเร็วในการโจมตีถึง 500% ผมแนะนำให้ใส่เสื้อเป็นทิปโค้ชก่อนซึ่งตัวนี้เนี่ยจะบวกค่า AG 1 หน่วยและค่าฟรีให้อีก4หน่วยจะทำให้ตัวเราเนี่ยมี AG ที่เพิ่มมากขึ้นและทำให้ดัน ASVD ได้ถึง500ได้ง่ายยิ่งขึ้นอีกด้วยและในส่วนของมัฟและรองเท้าเนี่ยก็แนะนำใช้เป็นเซตเมอริแกนซึ่งเซตนี้เนี่ยตัวมัฟจะบวก AG ให้1หน่วยและตัวเซตเนี่ยจะบวก AG ให้อีก2หน่วยซึ่งจะทำให้เซตนี้เนี่ยได้รับ AG เพิ่มขึ้นมาอีก3หน่วยส่วนในตัวของรองเท้าเนี่ยจะไม่มีการเพิ่ม AG เพิ่มเติมแต่จะได้จากตัวของเซตซึ่งตรงนี้เองเนี่ยก็จะช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยดันค่า ASPD ได้ง่ายขึ้นอีกด้วยนะครับส่วนถัดไปจะเป็นชุดแนะนำตอนเลเวล 80 นะครับซึ่งจะมีให้เลือกทั้งหมด2เซตเหมือนเดิมด้วยกันซึ่งเซตแรกเนี่ยก็จะเป็นเซตที่เพิ่มความเร็วในการโจมตีจะเป็นเซตของ Wind Fury เซตนี้จะมีความน่าสนใจตรงที่เมื่อเราใส่ครบทั้งหมด3ชิ้นแล้วจะทำให้เราเนี่ยเพิ่มความเร็วในการโจมตีเท่ากับ 1% ต่อ AG 10 หน่วยนะฮะยิ่งเราเป็นสไนเปอร์ที่เน้นความเร็วในการโจมตีเป็นหลักอยู่แล้วชุดนี้จึงเป็นอะไรที่ค่อนข้างตอบโจทย์มากๆเลยทีเดียวแต่ถ้าหากใครมองว่าเราเนี่ยมีค่าความเร็วในการโจมตีเกิน 500% แล้วจะเปลี่ยนมาใช้เป็นอีกเซตหนึ่งก็ได้ก็จะเป็นเซตของ Snow Fighter ซึ่งเซตนี้เนี่ยจะมีเอฟเฟกต์ที่จะช่วยในการเพิ่มค่าคริให้กับเรา10หน่วยและยังเพิ่มดาเมจจากการโจมตีระยะไกลให้เราอีก 10% กันเลยทีเดียวนะครับตรง2เซตนี้ก็เลือกใช้ตามความเหมาะสมของตัวละครเราเลยถ้าหากเราขาดอะไรก็ให้ใช้อย่างนั้นนะครับต่อมาในส่วนของเครื่องประดับกันบ้างนะครับในส่วนของเครื่องประดับเนี่ยก็จะใช้เป็นปลอกคอหมา AG ทั้ง2ข้างเลยเพราะว่าประดับชิ้นนี้เนี่ยจะช่วยเพิ่มค่า AG ให้เราถึง2หน่วยและทุกๆค่า AG 10 แต้มยังเพิ่มพลังโจมตีให้เราอีก3หน่วยเช่นกันอีกทั้งเมื่อตีบวกถึงขั้น5แล้วจะช่วยเพิ่มค่า AG ให้เราอีก3หน่วยและเพิ่มพลังโจมตีให้เราอีก15หน่วยกันเลยทีเดียวส่วนต่อมาจะเป็นประดับที่จะแนะนำในตอนเลเวล 85 นะครับก็จะมีอีก2เซตเหมือนเช่นกันประดับแรกเนี่ยก็จะแนะนำเป็น AG Boost ซึ่ง AG Boost เนี่ยจะเป็นประดับที่มีความสามารถที่คล้ายๆกับปลอกคอหมาซึ่งจะช่วยเพิ่ม AG ให้เราทั้งหมด4แต้มและเพิ่มความเร็วการโจมตีให้กับเรา 1% ต่อค่า AG 20 หน่วยอีกด้วยซึ่งจะเป็นประดับที่ค่อนข้างเหมาะกับการใส่กับเซตคอมโบของ Wind Fury ได้เป็นอย่างมากเลยทีเดียวต่อมาก็จะเป็นชิ้นที่2ในกรณีที่เราเนี่ยมีค่า ASPD เกิน 500% แล้วหากจะเลือกเพิ่มดาเมจหรือค่า Critical เนี่ยก็จะแนะนำในตัวของ Reno Archer Grove ซึ่งประดับชิ้นนี้เนี่ยจะช่วยเพิ่มค่าเด็กให้กับเรา3หน่วยค่า Critical 5หน่วยและยังเพิ่มดาเมจจากการโจมตีระยะไกลอีก2หน่วยจากการตีบวกตั้งแต่ขั้น5และขั้น10เป็นต้นไปซึ่งแน่นอนว่าการตีบวกขั้น10เนี่ยทุกคนสามารถทำได้ง่ายๆและไม่ยุ่งยากเลยสุดท้ายในส่วนของแฟชั่นนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะไม่ฟิกตายตัวละกันว่าเราต้องใช้แฟชั่นสิ้นไหนซึ่งจะเน้นไปทางเอฟเฟกที่ผมจะบอกให้ละกันซึ่งแน่นอนว่าออปชันหลักๆที่เราจะเลือกใช้ในการใช้แฟชั่นตรงนี้เนี่ยก็จะเน้นในเรื่องของบัฟที่เพิ่มความเร็วในการโจมตีเพิ่มดาเมจระยะไกลเพิ่มค่าคริติคอลความแรงของคริติคอลเพิ่มค่าเซตัสที่มีความจำเป็นให้กับสไนเปอร์เป็นหลักซึ่งจะทำให้สไนเปอร์สาย ADL เนี่ยค่อนข้างเก่งเป็นอย่างมากแต่ถ้าหากว่าหาค่าออปชันของพวกนี้ไม่ได้จริงๆแนะนำให้ใส่เป็นอันไหนก็ได้ที่เพิ่มค่า ATK ให้กับตัวละครเราหรือเพิ่มพลังโจมตีนั่นเองครับต่อมาจะมาที่ส่วนของสกิลกันบ้างนะครับซึ่งในคลาสแรกของ Archer เนี่ยผมจะเลือกอัพเป็น Double Staffing ก่อนเป็นอันดับแรกเป็นเลเวล 10ซึ่งสกิลนี้เนี่ยค่อนข้างจำเป็นในการเก็บเลเวลในช่วงแรกเป็นอย่างมากช่วงแรกเนี่ยการโจมตีอัตโนมัติของเราเนี่ยอาจจะไม่ได้แรงมากเท่าไหร่แต่ใช้ Double Staffing ในการเก็บเลเวลเนี่ยจะค่อนข้างที่จะช่วยให้เราเนี่ยเก็บเลเวลได้ง่ายและสร้างดาเมจได้รุนแรงมากขึ้นอีกด้วยแต่ก็ต้องบอกตามตรงว่าเมื่อเราเปลี่ยนเป็นคลาส 2สกิลนี้เนี่ยจะไม่ได้ใช้งานแล้วยกเว้นเราจะมีการ์ดในการ Auto Class ของ Double Staffing นะครับต่อมาสกิลที่2 OI จะเพิ่มค่าเด็กให้กับตัวเราทั้งหมด10หน่วยแบบถาวรสกิลที่3 Attention Concentrate สกิลนี้จะเป็นบัฟที่จะช่วยเพิ่มค่า AG ให้กับเราและค่าเด็กถึง10หน่วยต่อเนื่อง240วินาทีเป็นบัฟจำเป็นที่จะต้องกดใช้ตลอดเวลาอยู่แล้วสุดท้ายก็จะเป็นตัวของ Watcher Eye สกิลนี้จะเพิ่มความไกลในการโจมตีให้กับเรายิ่งอัพเลเวลมากเท่าไหร่ยิ่งโจมตีไกลได้มากขึ้นเท่านั้น
ต่อมาในส่วนของคลาสฮันเตอร์กันบ้างนะครับซึ่งสกิลแรกที่เราจะต้องเลือกอัพเลยเนี่ยก็จะเป็นตัวของ Falconry Mastery สกิลนี้เมื่อเราทำการเรียนรู้แล้วเราสามารถเช่านกได้นะครับสกิลที่2ที่เราจะเลือกอัพก็จะเป็นสกิลของ Beast Beat ซึ่งสกิลนี้เนี่ยหลักๆเราจะไม่ใช้ตัวของ Active Effect นะครับแต่เราจะใช้ตัวของ Passive มากกว่าซึ่งเมื่อเราทำการโจมตีด้วยการโจมตีธรรมดาถึง5ครั้งจะทำให้ตัวของ Beast Beat เนี่ยออโต้แคสได้ทั้งหมด1ครั้งด้วยกันและนอกจากนี้ทุกๆค่ารัก3หน่วยจะเพิ่มโอกาสในการใช้ Passive Beast Beat ได้อีก 1% ซึ่งตรงนี้เนี่ยภาษาไทยยังแปลผิดอยู่นะครับไม่ใช่เป็น normal attack มีโอกาส 5% แต่เป็นการ auto attack 5 ครั้งและจะมีสกิล Beast Blast ออกไป1ครั้งนะครับเมื่อเราอัพสกิล Beast Blast เต็มเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็ควรจะอัพ Passive ด้วยก็จะเป็นตัวของ Silk Crow ซึ่ง Silk Crow เนี่ยจะสร้างดาเมจเพิ่มเติมอีก200หน่วยอย่างถาวรและทำให้พลังโจมตีของ Falcon เนี่ยแรงเท่ากับค่าพลังโจมตีพื้นฐานของตัวละครเราถึง 100% กันเลยทีเดียวต่อมาสกิลที่4ที่เราจะอัพก็จะเป็นสกิลของ Wind Dance ซึ่งสกิลนี้เนี่ยก็ต้องบอกตามตรงว่าเป็นสกิลที่สร้างความเสียหายให้กับสาย ADL ได้รุนแรงมากด้วยแต่ Wind Dance เนี่ยก็ยังมีเงื่อนไขในการใช้งานอยู่โดยเมื่อเราโจมตีอัตโนมัติไปเรื่อยๆหรือใช้งาน Double Staffing แล้วเนี่ยก็จะช่วยเพิ่มเกรดของ Wind Dance ทำให้เต็มหลอดได้เร็วขึ้นเมื่อชาร์จจนเต็มหลอดแล้วก็จะสามารถปล่อย Active Skill ของสกิลนี้ได้ซึ่งตามปกติเนี่ยสำหรับสาย ADL เรามีค่า Attack Speed ค่อนข้างสูงอยู่แล้วยิ่งสูงมากเท่าไหร่เกรดก็ยิ่งเต็มมากได้ขึ้นเท่านั้นและจะทำให้ตัวเราเนี่ยสามารถปล่อย Wind Dance ได้เร็วยิ่งขึ้นอีกด้วยดาเมจของสกิลนี้เมื่อเลเวล 10 เนี่ยจะอยู่ที่ 700% กันเลยทีเดียวสุดท้ายก็จะเป็นสกิลของ Beast Bane นะครับผมก็จะเป็นพาสซีฟอีกพาสซีฟหนึ่งจะทำให้เราโจมตีมอนสเตอร์ประเภทสัตว์และแมลงได้แรงขึ้นอีก 20% ในกรณีที่เราอัพเต็มแต่ถ้าหากว่าเราไม่ได้โจมตีมอนสเตอร์ประเภทสัตว์หรือแมลงรวมถึงบอสเนี่ยเราก็ยังโจมตีมอนสเตอร์ประเภทอื่นๆและยังสร้างความเสียหายได้เพิ่มเติมอีกเช่นกันแต่ความแรงเนี่ยก็จะลดลงจากมอนสเตอร์ประเภทสัตว์หรือแมลงลงครึ่งหนึ่งต่อมาก็มากันที่ไฮคลาสหรือคลาสสไนเปอร์กันแล้วนะครับซึ่งสกิลสำคัญของคลาสสไนเปอร์เนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด4สกิลด้วยกันซึ่งหลักๆเมื่อเริ่มเป็นสไนเปอร์แล้วเนี่ยผมจะเลือกอัพ4สกิลหลักๆไว้ก่อนจะเป็น True Sight เลเวล 1 อัพเป็น Sonic Wave เลเวล 1 อัพเป็น Burst Claw เลเวล 1 และอัพเป็น Arrow Training เลเวล 1 เพราะว่าเอฟเฟกต์ของทุกสกิลตรงนี้เนี่ยจะมีการออโต้แคสค่อนข้างเยอะไม่ว่าจะเป็นตัวของ Sonic Wave ที่เมื่อเราทำการโจมตี Beast Blast ครบ3ครั้งก็จะปล่อยออโต้ Sonic Wave 1 ครั้งหรือสกิล Burst Claw ที่เมื่อออโต้แคสของ Beast Blast และ Sonic Wave แล้ว Burst Claw เนี่ยสามารถทำให้2สกิลนั้นมีโอกาสติด Critical ได้อีกด้วยเราจะห้อย4สกิลนี้เนี่ยไว้1แต้มเป็นหลักและหลังจากนั้นผมก็จะเลือกอัพเป็น True Sight เต็มเลเวล 10 ก่อนสกิลนี้จะเป็นบัฟที่จะทำให้ตัวของเราเนี่ยเพิ่ม Attack เพิ่มขึ้น 20% ของดาเมจอาวุธของเราและเพิ่มค่า Critical Rate ให้กับเรา 10% และเพิ่มคริดาเมจให้อีก 20% ซึ่งเป็นบัฟที่ค่อนข้างสำคัญมากสำหรับสไนเปอร์สาย ADL เพราะต้องการค่าคริในช่วงหลังๆและค่า Critical ที่ค่อนข้างรุนแรงอีกด้วยต่อมาสกิลที่2ที่ผมจะอัพเต็มก็จะเป็นตัวของ Arrow Training สกิลนี้เนี่ยจะทำให้เมื่อเราใช้ลูกธนูประเภทอื่นๆไม่ว่าจะเป็นธนูธาตุหรือธนูของ Steel Arrow จะทำให้การโจมตีของเราเนี่ยรุนแรงยิ่งขึ้นอีก 15% ในขณะเดียวกันก็ยังเพิ่มค่าพลังโจมตีให้เราอีก100หน่วยเมื่อเราใช้ลูกธนูเหล่านั้นอีกด้วยต่อมาสกิลที่ผมเลือกอัพเป็นอันดับ3ก็จะเป็นสกิล Sonic Waveสกิล Sonic Wave ทำงานคล้ายกับสกิล Beast Blast เลยเพราะว่าสกิลนี้เนี่ยสามารถออโต้แคสได้เมื่อสกิล Beast Blast โจมตีครบใส่เป้าหมาย3ครั้งก็จะทำให้สกิลของ Sonic Wave เนี่ยปล่อยใส่เป้าหมายอีก1ครั้งอีกทั้งเมื่อสกิล Sonic Wave โจมตีเป้าหมายแล้วเนี่ยจะมีโอกาสทำให้เป้าหมายนั้นเนี่ยโดนมาร์คสัญลักษณ์ไว้เป็นเวลา15วินาทีทำให้ตัวละครของเราเนี่ยโจมตีเป้าหมายนั้นโดยที่ไม่สนใจค่าเกราะของเป้าหมาย 9% และเมื่อเราใช้คู่กับธนูของ Uller Resolve แล้วเนี่ยเวลาเราออโต้แอตแทกแล้วเนี่ยมันจะทำให้ตัวของ Sonic Wave เนี่ยทำงานได้เหมือนกับ Beast Blast เลยซึ่งจะมีโอกาสออก Sonic Wave ทั้งหมด 5% อีกด้วยซึ่งมันจะคอมโบกับสกิลนี้ได้ค่อนข้างสูงและทำดาเมจได้ค่อนข้างสูงมากเลยทีเดียวสุดท้ายแล้วสกิลของ Burst Claw ซึ่งสกิลนี้เองก็อย่างที่บอกไปข้างต้นแต่ถ้าเรายังตีบวกธนูของ Uller Resolve ได้ยังไม่ถึงบวก15ก็ยังไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่
เพราะว่าสกิลนี้เนี่ยจะทำให้ตัวของนกมีโอกาสติดคริติคอลได้และยังทำให้ตัวของคริติคอลเนี่ยแรงขึ้นอีก 7% อีกทั้งยังทำให้สกิลออโต้คลาสของนกเนี่ยรุนแรงมากขึ้นอีกด้วยจนถึง 100% กันเลยทีเดียวแต่ถ้าหากเราสังเกตดีๆจะมีเอฟเฟกต์สีขาวๆที่เป็นข้อความเขียนไว้อยู่ว่าโอกาสคริติคอลของฟอลคอนเนี่ยจะเท่ากับตัวละครของเราแต่หารด้วย 4 ในกรณีที่ตัวละครเราเนี่ยติดคริติคอล 100% แปลว่าตัวของนกเนี่ยจะติดคริเพียงแค่ 25% แต่มันดูเหมือนอาจจะไม่ได้เยอะมากแต่มันก็ค่อนข้างต่างกันเยอะถ้าหากว่าใครต้องการอัพสกิลนี้จริงๆก็แนะนำว่าให้ควรอัพธนูของอูเรอร์รีซอฟเนี่ยเพิ่มถึงบวก 15 ก่อนแล้วค่อยมาอัพสายนี้ให้เต็มแต่ถ้าถามว่าอัพเต็มไปเลยตั้งแต่แรกก็ได้ไหมก็ได้เช่นกันเพราะผมเองก็ตั้งใจจะอัพให้เต็มตั้งแต่แรกเช่นกันส่วนต่อมาเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการ์ดกันบ้างนะครับผมซึ่งปกติหลายๆคนก็อาจจะเห็นแล้วว่าผมนั้นจะค่อนข้างให้ความสำคัญในการเพิ่มความเร็วในการโจมตีมากกว่าที่จะเพิ่มดาเมจแล้วดาเมจของเราเนี่ยมาจากไหนล่ะส่วนใหญ่ผมก็จะได้จากการ์ดเนี่ยแหละซึ่งเราจะเริ่มจากอาวุธกันก่อนเลยละกันอาวุธเนี่ยหลักๆผมจะใช้การ์ดที่โจมตีประเภทเผ่าประเภทธาตุและประเภทขนาดเป็นหลักซึ่งเราจะทำให้เราเนี่ยสามารถฟาร์มล่าบอสต่างๆได้ค่อนข้างดีเพราะว่าการเหล่านี้เนี่ยเวลาเพิ่มดาเมจจากตรงนั้นตรงนี้แล้วเนี่ยมันจะเพิ่มเป็นเปอร์เซ็นต์ไม่ว่าโจมตีธาตุลมโจมตีธาตุน้ำโจมตีธาตุไฟหรือโจมตีประเภทคนประเภทสัตว์ประเภทนู่นนี่นั่นมันจะทำให้เราเนี่ยสร้างดาเมจได้ค่อนข้างดีอีกด้วยซึ่งเราสามารถมาทดแทนในเรื่องของดาเมจจากธนูตรงนี้ได้ถ้าหากเราเลือกใช้การ์ดที่ถูกต้องตามตัวละครหรือมอนสเตอร์ที่เราไปโจมตีก็จะทำให้เราเนี่ยไม่ต้องเสียดาเมจจากตรงนี้ได้ค่อนข้างเยอะอีกด้วยต่อมาในส่วนของเสื้อผมจะเลือกใช้เป็น Vocal Card ซึ่ง Vocal Card เนี่ยจะเพิ่มค่าเด็กให้กับตัวละครเราอีกทั้งเมื่อเอาเวกไปแล้วเนี่ยก็ยังเพิ่มค่าพลังโจมตีให้กับตัวเราอีกค่อนข้างเยอะอีกด้วยในส่วนของมัฟนี้เนี่ยผมจะขอข้ามไปเลยละกันแต่ว่าหลักๆแล้วเนี่ยในส่วนของมัฟก็จะเลือกใช้ตามสถานการณ์เหมือนกันซึ่งผมก็ยังไม่ได้เลือกใช้งานเป็นหลักเป็นแหล่งสักเท่าไหร่เพราะว่าเวลาล่าบอสจะไม่ค่อยโดนดาเมจสักเท่าไหร่แต่ถ้าสำหรับคนอื่นที่รู้สึกว่าโดนดาเมจเนี่ยก็จะเลือกใช้การ์ดในการกันธาตุต่างๆก็ได้ไม่ว่าจะเป็นมาริโอเนตหรือว่าจะเป็นตัวอื่นๆที่กันธาตุไฟได้อีกด้วยส่วนของรองเท้าผมเลือกใช้เป็นไวโรสซึ่งไวโรสเนี่ยจะบวก AG ให้2หน่วยและค่าฟรี5หน่วยโดยที่ไม่ต้องอเวกาสเลยแต่ถ้าหากว่าใครต้องการ AG มากกว่านี้อีก1หน่วยก็สามารถใส่เป็นแมลงสาบเขียวก็ได้เพราะตัวนั้นเองเนี่ยเมื่ออเวกาสแล้วเนี่ยก็ยังได้ค่า AG เพิ่มขึ้นอีก1หน่วยเช่นกันในส่วนของเครื่องประดับนะครับผมก็จะเลือกใช้เป็นการ์ดออกอาร์เชอร์ทั้ง4ใบเลยซึ่งออกอาร์เชอร์เองเนี่ยก็อย่างที่บอกไปว่าคุณสมบัติของมันจะเพิ่มสกิลออโต้แคลสดับเบิลสตาร์ฟิงให้กับเราโดยอัตโนมัติซึ่งเวลาโจมตีแล้วเนี่ยจะมีโอกาส 3% ในการได้สกิลดับเบิลสตาร์ฟิงแต่ถ้าหากว่าเราเรียนดับเบิลสตาร์ฟิงจนเลเวลเต็มแล้วเนี่ยเขาก็จะไล่เลเวลเต็มให้กับเราโดยอัตโนมัติซึ่งการ์ดนี้เนี่ยมันก็จะเพิ่มในเรื่องของค่าพลังโจมตีตั้งต้นอีกด้วยในการเอาเวการ์ดเหล่านี้ขึ้นมานะครับผมมันก็เลยได้ทั้งดาเมจแล้วก็ได้ทั้งดับเบิลสตาร์ฟิงแบบออโต้แคสด้วยซึ่งจะช่วยบูสต์ดาเมจให้กับตัวเราได้ค่อนข้างดีมากแต่ถ้าหากว่าใครเนี่ยไม่อยากจะเลือกใช้สกิลดับเบิลสตาร์ฟิงแล้วอยากจะไปมองหาตัวอื่นก็จะเลือกใส่เป็นการ์ดซีรอมก็ได้เช่นกันเพราะว่าซีรอมเองเนี่ยก็บวกค่าเด็กให้กับเรา3หน่วยเพิ่มค่าคริติคอลให้เราอีก2หน่วยอีกทั้งตอนที่เราทำการอัปเกรดอเวการ์ดแล้วเนี่ยก็ยังเพิ่มในเรื่องของค่าคริเพิ่มเติมและพลังโจมตีเพิ่มเติมให้เราอีกด้วยอันนี้ก็จะเป็นการ์ดที่จะเปลี่ยนแปลงในอนาคตในส่วนของเครื่องประดับทั้งหมด4ส่วนด้วยกันเนี่ยหลักๆก็จะมีในส่วนของหมวกที่จะพูดเป็นหลักๆเลยซึ่งในส่วนของหมวกเนี่ยผมจะเลือกใช้เป็นตัวหนูม่วงซึ่งหนูม่วงจะเป็นการ์ดที่เพิ่มพลังโจมตีให้กับเราสูงมากเมื่อเราทำการอเวกจนเต็มเลเวล15แล้วและขั้นสุดยอดแล้วจะทำให้เราเนี่ยได้รับดาเมจจากตรงนี้เพิ่มขึ้นอีก50แต้มกันเลยทีเดียวต่อมาในส่วนของใบหน้าก็เลือกใช้ตามความเหมาะสมเพราะว่าส่วนของใบหน้าส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นการ์ดที่ช่วยเพิ่มการโจมตีขนาดไม่ว่าจะเป็นกอบลินที่จะเพิ่มการโจมตีมอนสเตอร์ขนาดกลางให้เรา 3% หรือว่าจะเป็นแอสกาจะเป็นการโจมตีขนาดใหญ่เพิ่มขึ้นอีก 3% เช่นกันส่วนของปากจะขอข้ามไปเลยละกันเพราะว่าตอนนี้เองเนี่ยผมยังไม่มีการ์ดไหนที่ให้ความสนใจกับส่วนนี้ก็เลยใส่เป็นตัวของการ์ดแองเจลิงที่ได้จากหอคอยนะฮะในช่วงตอนต้นเกมเลย
สุดท้ายก็จะเป็นในส่วนของหลังนะครับซึ่งในส่วนของหลังเนี่ยตอนนี้จะมีการ์ดให้ใส่อยู่แค่2ใบด้วยกันใบแรกก็จะเป็นตัวของแมงทองที่ช่วยในเรื่องของการลดดาเมจเวทและอีกใบก็จะเป็นตัวของการ์ดเดวิลลิงเนี่ยค่อนข้างที่จะเหมาะสำหรับตัวของสไนเปอร์สาย ATL มากเพราะว่าสายนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเก่งในเรื่องของการล่าบอสและการฆ่ามอนเป็นต้นไม่ค่อยแข่งกับการเรื่องของตีคนสักเท่าไหร่ตัวของ Deviling เลยตอบโจทย์ในการใช้งานมากๆเพราะจะทำให้ตัวของสไนเปอร์เนี่ยได้รับดาเมจ PVE โบนัสมากขึ้นอีก100แต้มและ PVE Damage Reduction เพิ่มขึ้นอีก100แต้มจะทำให้ตัวของสายนี้เนี่ยโจมตีกับมอนสเตอร์หรือบอสแรงขึ้นอีกค่อนข้างเยอะมากถึงจะบวกแค่100แต้มแต่ก็ต้องขอบอกไว้ก่อนว่าค่านี้เนี่ยมันบวกมาจริงๆค่อนข้างที่จะเยอะมากส่วนสุดท้ายในส่วนของเฟืองกันบ้างนะครับผมซึ่งเฟืองหลักๆที่เราจะเลือกใช้และแนะนำให้ใช้เนี่ยหลักๆเลยที่มีความจำเป็นกับสไนเปอร์เป็นอย่างบ้างก็จะเป็นตัวของ Eagle Focus นะครับซึ่งเฟืองนี้เนี่ยมันจะสร้างความเสียหายได้มากขึ้นยิ่งเราอยู่ห่างจากเป้าหมายมากเท่าไหร่ก็จะยิ่งแรงขึ้นมากเท่านั้นด้วยก็จะเป็นเฟืองหลักๆเลยที่สไนเปอร์เนี่ยควรจะนำมาใช้ต่อมาเฟืองที่2ก็จะเป็นเฟืองของ Focal Mark เมื่อเราทำการปล่อย Auto Crash Bit Blast Focal Assault หรือ Sonic Wave จะทำให้ดาเมจจากระยะไกลเนี่ยเพิ่มขึ้นอีกสามารถซ้อนทับได้ทั้งหมด4ชั้นมีผลต่อเนื่อง8วินาทีจะเป็นอีกหนึ่งเฟืองที่จะทำให้ตัวเราเนี่ยบูสต์ดาเมจได้ค่อนข้างเยอะอีกด้วยเพราะว่าตามปกติแล้วเนี่ยช่วงหลังๆบอกได้เลยว่านกเราเนี่ยออกบ่อยมากแน่นอนจนทำให้เฟืองนี้เนี่ยสามารถสแต็กได้อย่างต่อเนื่องและไม่หมดเวลากันเลยทีเดียวต่อมาอีกหนึ่งเฟืองที่เราควรจะมีเลยเพราะว่าเราต้องใช้ลูกธนูธาตุเป็นประจำอยู่แล้วก็จะเป็นตัวของ Element Arrow Resonance Boost ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยภาษาไทยก็ยังแปลคลุมเครืออยู่เหมือนกันแต่ว่าเอฟเฟกต์ตรงอันนี้เนี่ยมันจะทำให้เมื่อเราใช้เอฟเฟกต์ธนูธาตุจะสร้างดาเมจต่อเคาน์เตอร์ดาเมจหรือว่าการโจมตีชนะธาตุเนี่ยเพิ่มได้ขึ้นอีก 12% เลยเป็นอีกเฟืองหนึ่งที่จะช่วยให้เราเนี่ยสามารถบูสต์ดาเมจในการล่าบอสหรือในกรณีที่เจอคนใส่ชุดธาตุต่างๆได้ดีมากขึ้นอีกด้วยเฟืองอื่นๆที่มีแนะนำให้ใช้ก็จะมีเฟืองของ Focal Ingestion ซึ่งเฟืองนี้เนี่ยจะเพิ่มในเรื่องของโอกาสในการออกของ Beast Blast เพิ่มมากขึ้นซึ่งถ้าหากเรามองว่า Beast Blast เราเนี่ยยังออกได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็จะเลือกใช้อันนี้ได้เช่นกันอันถัดมาก็จะเป็นตัวของ Focal Affinity ซึ่งสกิลนี้เนี่ยจะเพิ่มในเรื่องของ Beast Blast Focal Assault และ Sonic Wave สร้างดาเมจเพิ่มเติมได้มากขึ้นอีกจะทำให้ตัวละครของเราเนี่ยเวลาปล่อยนกออกไปก็จะสร้างดาเมจของนกได้เพิ่มขึ้นมากด้วยอันถัดมาที่แนะนำก็จะเป็นตัวของ OI อันนี้ก็จะเพิ่มในเรื่องของพลังโจมตีให้เราอีกเมื่อเราอัพสกิล OI ต่อ1เลเวลถ้า OI เราเต็มเลเวล10ก็จะได้ดาเมจเพิ่มขึ้นมาอีก70แต้มในกรณีที่มันเป็นสกิลขั้น7เนาะสุดท้ายก็จะเป็นเฟืองเอฟเฟกต์ของบัฟเอฟเฟกต์ของ Intention Concentration ที่จะเพิ่มค่า Agi และค่าเด็กให้กับเราเพิ่มมากขึ้นอีกถึง 70% ในกรณีที่เป็นเฟืองแดงเนี่ยอันนี้ก็จะเพิ่มขึ้นอีก 100% ซึ่งจะทำให้ค่า Agi และค่าเด็กของเราเนี่ยเพิ่มเติมขึ้นมาอีก10แต้มกันเลยทีเดียวส่วนเฟืองอื่นๆที่เป็นเอฟเฟกต์พื้นฐานเนี่ยก็จะมีเลือกใช้ตามความเหมาะสมเลยซึ่งอันแรกที่แนะนำก็จะเป็นตัวของ Momentum Management Model ซึ่งอันนี้เองเนี่ยเหมาะสำหรับตัวละครที่มีค่า ASPD ยังไม่ถึง500แต้มจะช่วยในการบูสต์ค่า ASPD ให้กับเราเนี่ยได้ค่อนข้างที่จะสูงมากซึ่งโจมตีปกติ1ครั้งจะได้ ASPD เพิ่ม 4% สามารถซ้อนทับได้5ครั้งก็สามารถเพิ่มได้ถึง 20% กันเลยทีเดียวอันต่อมาเป็น Mana Lens Boost อันนี้เนี่ยจะสร้างดาเมจเพิ่มขึ้นตามระยะไล่ยิ่งเราอยู่ไกลมากเท่าไหร่ก็จะยิ่งทำดาเมจได้มากขึ้นเท่านั้นโดยที่สกิลนั้นเนี่ยไม่ใช่ Status Effect โดยเฉพาะตัวละครที่เราใช้กับตัวละครสายสไนเปอร์ ADL ก็จะใช้หลักๆด้วยกันหลายสกิลเลยไม่ว่าจะเป็นตัวของ Auto Crash ของ Bit Blast Sonic Wave รวมถึง Auto Crash Double Staff และ Wind Dance End ก็เช่นกันสกิลเหล่านั้นเนี่ยค่อนข้างมีผลมากอีกด้วยนะครับสำหรับการบูสต์ดาเมจได้ด้วยอันนี้แต่ว่าการโจมตีปกติของตัวละครเนี่ยจะไม่มีผลสำหรับเฟืองอันนี้นะครับเฟืองถัดมาจะเป็นเฟืองของ Core Overload
ซึ่งเฟืองอันนี้เนี่ยถ้าหากว่าเราปล่อยสกิลสำเร็จมีโอกาสที่จะทำให้สร้างดาเมจเพิ่มขึ้นตั้งแต่ 5% จนถึง 40% แต่ถ้าหากว่าปล่อยล้มเหลวจะทำให้ดาเมจเนี่ยลดลงก็แน่นอนอยู่แล้วว่าสาย ADL X Falcon เนี่ยมันมีความเร็วในการโจมตีค่อนข้างถี่ซึ่งเปอร์เซ็นต์ในการเพิ่มเนี่ยมันค่อนข้างเยอะกว่าเปอร์เซ็นต์ในการลดเวลาเราปล่อย Auto Clash Speed Bash Sonic Wave Double Staff หรือว่าตัวของ Wind Dance เนี่ยมันก็จะทำให้เราเนี่ยมีโอกาสสร้างดาเมจได้เพิ่มขึ้นแต่แน่นอนว่าการโจมตีปกติไม่มีผลเช่นกันสำหรับ Core Overload ตัวถัดมาก็จะเป็นตัวของ Aftershock ซึ่งถ้าหากว่าใครต้องการค่า Critical ที่สูงมากขึ้นกว่านี้ตัวของ Aftershock เองก็จะเป็นตัวของ1บัฟที่จะทำให้เราเนี่ยได้รับบัฟ Critical เพิ่มขึ้นอีก40แต้มมีผล3วินาทีทุกครั้งที่เราโจมตีอัตโนมัติครบ15ครั้งซึ่งสาย ADL เนี่ยการโจมตี15ครั้งเป็นเรื่องที่ง่ายมากและบัฟเนี่ยจะคงอยู่ตลอดเวลาอีกด้วยสำหรับสกิลตัวของ Aftershockสำหรับสไนเปอร์สาย ADL นั้นสามารถเล่นได้ตั้งแต่ตอนแรกของการเป็นฮันเตอร์เลยซึ่งก่อนจะเป็นฮันเตอร์ก็ยังคงต้องใช้งานดับเบิลซาฟฟิ้งในการเก็บเลเวลในช่วงแรกและเมื่อเป็นฮันเตอร์แล้วเนี่ยก็จะสามารถเริ่มเล่นสายออโต้บิสแบดได้แล้วและยิ่งตอนเป็นเลเวล70แล้วเนี่ยเมื่อเราได้ธนูของ Iceon Wing ก็จะยิ่งทำให้เรา ASPD นั้นถึง 500% ได้อย่างง่ายดายกันเลยทีเดียวยิ่งเรายิงเร็วมากเท่าไหร่ดาเมจต่อวินาทีที่เราทำได้นั้นก็จะยิ่งสูงมากขึ้นเท่านั้นและในอนาคตยิ่งมีธนู 80 อย่าง Uller Resolve หรือชุด 80 อื่นๆ ที่ช่วยในเรื่องของการเพิ่ม Attack Speed และดาเมจเพิ่มเข้ามาเนี่ยต้องบอกได้เลยว่าสายนี้เนี่ยจะเป็นสายหนึ่งที่ค่อนข้างเก่งในการล่าบอสเป็นอย่างมากเพราะว่ามีการโจมตีที่ค่อนข้างรวดเร็วและมีการเก็บสแต็กจากการโจมตีหลายๆอย่างก็จะยิ่งทำให้ดาเมจที่โจมตีต่อบอสนั้นยิ่งสูงมากขึ้นอีกด้วยเช่นกันครับถึงแม้ว่าสายนี้เนี่ยจะไม่ค่อยโดดเด่นในเรื่องของ PVP มากเท่าไหร่แต่ก็ต้องบอกก่อนเลยว่าการล่าบอสนั้นเก่งมากเลยทีเดียวนี่ก็จะเป็นทั้งหมดของสไนเปอร์สาย ADL ที่ผมบิวมาในการเล่นครั้งนี้แล้วถ้าหากใครมีการเปลี่ยนแปลงต่างๆและมีอะไรอยากจะแนะนำเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์และพูดคุยใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับไว้ผมจะมานำไปทดลองและปรับเปลี่ยนกันบ้างเผื่อจะมีอะไรที่จะทำให้ตัวละครของผมเนี่ยเก่งขึ้นได้มากกว่าเดิมอีกด้วยยังไงวันนี้เลเวลไฟก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายครับ